กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาค1โดยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการผสมเทียมให้กับโคซึ่งเป็นโคของนายสำรองบัวสะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบามั่นเทาทั้งนี้เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรณบ้านคลองสำโรงหมู่6ตำบลชอนไพอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์มาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่15สำนักงานพัฒนาภาค1โดยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมกระบือจำนวน1ตัวให้ประชาชนเครือข่ายนักพัฒนาของหน่วยในพื้นที่อำเภอห้วยคดพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์งานผสมเทียมโคแนะนำโคเนื้อพ่อพันธุ์ของสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและเผยแพร่ภารกิจของหน่วยให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคณบ้านนายวิเชียรวิรพันธ์บ้านเลขที่162หมู่4ตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่25สำนักงานพัฒนาภาค2โดยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดผสมเทียมของหน่วยให้บริการผสมเทียมโคสายพันธุ์ชาฮิวานรวมทั้งปฏิบัติการด้านปศุสัตว์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะจำนวน1รายรวม1ตัวนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ